ครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาร่วมในพิธีแห่เรือชักพระนะครับพระบรมสารีริกธาตุที่วัดอังคีนะครับวันนี้นะครับก็ตรงกับวันที่ 29 พฤศจิกายนนะครับ 2566 นะครับ
ตอนนี้นะครับผมก็มาเข้าคิวนะครับเพื่อขึ้นเรือนะครับ